นี่เปิดคลิปครับปูดำโอ้โหปูดำจะหลุดแล้วเดี๋ยวปูดำกินเบ็ดติดขาจะกัดกูปะเนี่ยโอ้โหเรานี่ตั้งแต่ฟ้ามานี่เราโอเคเลยแปลว่าอะไรโอเคแปลว่าตกลงเพราะมันกดหยุดได้เกี้ยลมเงียบปลาก็เงียบปลาก ลายเป็นปูดำไม่อยู่ครับปลาดุดมักตัวใหญ่นี่ชิ้นช่วยเอาแต่นี่มีกินตกใกล้กันเปิดกล่องหมดไปเปิดกล่องปลากินต้องเปลี่ยนเยอะไหมอะเดี๋ยวดึงปุ๊บเดี๋ยวตีลังกาลงน้ำมาเลยถ่ายคลิปแล้วปลาไม่กินแต่มันช่วยน้อยนานห่างตัวโอ้นั้นที่ถ่ายคลิปอะ10 นาทีตัวเดียวเนี่ยร้านหย่อนช่วยนายหย่อนไว้ไม่ช่วยอะหย่อนข้างๆนี่10 นาทีได้ตัวในปีจิตใจหนังรอปลาจะหลับด้วยปลาเอ้ยโมสงสัยจะหมดฟูงอ่ะมองคืนเนี่ยมองคืนแล้วตาลายเลยตามเป่างานที่ได้นะครับพอได้กับข่าวนะครับวันนี้น้ำดีอากาศดีแต่ปลาไม่มีนะครับแถมปูดำมาอีก1 ตัวนะครับ